วัสดีครับ สวัสดีครับ Okay, so what I decided to do, I was praying about it, and it kind of came to me. So today and Sunday, I'm gonna do sort of a series. ก็ผมได้อธิษฐานนะครับแล้วก็เหมือนพระเจ้าทรงนำนะครับแล้วก็สิ่งที่จะทำก็คือว่าวันนี้กับวันอาทิตย์เนี่ยจะทำเป็นเหมือนกับซีรีส์สั้นๆนะครับต่อเนื่องกัน So of course, there's this thing called COVID-19, แน่นอนนะครับวันนี้ทุกคนรู้จักแล้วนะครับโควิด -19 นะครับ and it's sort of affecting the entire world right แล้ว now. ก็สิ่งนี้นะครับมีส่งผลกระทบเนี่ยไปทั่วโลกเลย And how the world responds to it is very different. แล้วก็แต่ละส่วนเนาะในโลกนี้นะครับก็มีการตอบสนองต่อวิกฤตนี้อย่างแตกต่างกันไป Some people think it's all some conspiracy. บางคนนะครับถึงกับอ้างครับว่านี่มันเป็นการสมคบคิดอะไรกันหรือเปล่านะ Some people think it's Mother Earth, she's fighting back. หรือบางคนนะครับคิดว่าธรรมชาตินะครับกำลังต่อสู้กับมนุษย์นะฮะ Some think that the way that their country has responded to it has been disproportionate to the damage it's done. แล้วก็บางคนนะครับก็ต่อว่ารัฐบาลเนาะว่าวิธีการที่รัฐบาลจัดการกับวิกฤตเนี้ยไม่ได้สมเหตุสมผลกับ And other people say, well, my nation, they haven't done nearly enough. แล้วบางคนนะครับก็บอกว่าโอ้โหรัฐบาลบ้านฉันประเทศฉันนะไม่ได้ทำอะไรเลย Some people have learned all about epidemiology. บางคนนะครับตอนนี้นะกลายเป็นผู้เชี่ยวชาญนะครับเรื่องโรคนี้กันไปเรียบร้อยแล้วนะครับผม And some people, they still don't know or care what that even means. แต่ในขณะเดียวกันนะครับอีกคนบางคนนะครับก็ไม่สนใจอะไรเลยนะครับยังไม่รู้เรื่องเลยนะครับว่าเขาเกิดอะไรขึ้นนะฮะ And we could go around this room and I could ask each of you about how you feel about COVID. แล้วก็ถ้าเกิดเราลองดูเนาะแค่ถามคนในห้องนี้ว่าแต่ละคนเนี่ยลองแยกกันถามนะว่าแต่ละคนเนี่ยรู้สึกอย่างไรกับสิ่งที่เรียกว่าโควิด -19 And we would all have different feelings, we would all have different responses. คิดว่าทุกคนคงมีคำตอบแล้วก็ความรู้สึกที่แตกต่างกัน And some of us, like we might even start to argue with one another about those things. แล้วถ้าเกิดเราเปิดให้ฟังเนาะบางคนอาจจะเริ่มเถียงกันเลยด้วยซ้ำนะครับว่าทำไมถึงคิดอย่างนั้นอย่างนี้ Like Root and I might have to break up a fight. ก็อย่างผมกับรุ้นะครับอาจจะถึงกับชกกันเลยก็ได้นะครับผม But if I ask like a very specific question, แต่ถ้าเกิดถามแบบเจาะลึกลงไปกว่านั้น the question, why are you staying home? Why are you quarantining? ที่ตอนนี้บอกว่าเราให้เราอยู่บ้านใช่ไหมคำถามคือทำไมถึงอยู่บ้าน I think that's something that we'll all give a similar answer to. ผมคิดว่าถ้าเกิดถามคำถามนี้เนาะทุกคนอาจจะตอบคำถามแบบคำตอบเดียวกัน Right? Number one, like the easy answer, because I have to. ก็คำตอบง่ายนะครับก็คือข้อแรกเลยนะครับเพราะว่าเราจำเป็นใช่ไหม Right? Why do I wear this mask in public? Because I have แล้ว to. ทำไมถึงต้องใส่หน้ากากก็เพราะเราจำเป็นต้องใส่ What's the fine up to now? แล้วก็ตอนนี้ใครทราบบ้างครับว่าค่าปรับเท่าไหร่แล้วครับกับการที่เราไม่อยู่บ้านนะ It's no joke. So that's one answer. I'm staying in because like that's what the government told me I must do. ฉะนั้นนะครับในแง่หนึ่งนะครับสิ่งที่เรายอมอยู่บ้านก็เพราะว่ารัฐบาลบอกเราให้อยู่บ้าน A second answer is because staying inside is what's best for society. แล้วก็อีกคำตอบหนึ่งก็คือการอยู่บ้านก็เป็นการช่วยสังคมทางอ้อม Like there are people running around and they have diabetes, they have some heart problem, and if I infect them, they could die. โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับบางคนที่เขามีโรคแทรกซ้อนอยู่แล้วอย่างเช่นเป็นโรคหัวใจหรือเป็นโรคเบาหวานเนาะคนพวกนี้ถ้าไปติดโรคที่เป็นโควิดเนี่ยก็จะมีโอกาสเสี่ยงมากขึ้น So you have because I have to, you have because it's better for everyone else. ฉะนั้นนะครับก็มีทั้งคำตอบนะครับสำหรับว่ามันจำเป็นนะโอเคมันดีกับคนอื่นนะ And then there's a third answer. และในขณะเดียวกันนะครับก็มีคำตอบที่3ด้วยนะครับ I'm staying in because it's what's best for me. ก็มันดีที่ฉันต้องอยู่บ้านเพราะมันดีสำหรับตัวฉันเองด้วยใช่ไหมครับ It's not just that I don't want to be fined คือไม่ใช่แค่ว่าไม่อยากถูกปรับนะ or that I don't want to not know I have the virus and end up killing somebody. แล้วก็ไม่อยากจะแบบไปฆ่าคนอื่นทางอ้อมใช่ไหมเพราะไม่รู้ว่าเรามีไวรัสหรือเปล่าใช่ไหม But I myself, I don't want to die either. แต่โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะตัวฉันเองนี่แหละฉันไม่อยากตายแน่นอนนะ Right? Like I know it's going to happen, but I don't want to happen like through COVID. คือแน่นอนนะครับว่าเราทุกคนคงรู้นะครับว่าวันหนึ่งต้องตายเนาะแต่คงไม่มีใครสักคนหนึ่งอยากตายเพราะโควิดนะครับ And I won't speak for you here, but I think it's possible or probable that we could answer all three ways. แล้วก็เพราะฉะนั้นนะครับก็ผมจะไม่เหมารวมนะครับแต่ก็คิดว่าในห้องนี้เราน่าจะตอบ1ใน3ข้อนี้หรือผสมกัน3ข้อนี้อะไรแบบนี้ And so as I thought about this, as I thought about how so many people in the world right now
are protecting themselves and their loved ones and protecting the people around them. ฉะนั้นในเวลานี้นะครับผมก็ได้มานั่งคิดถึงวิธีการของแต่ละคนเนาะที่ตัวเองเรียกว่าอะไรที่ป้องกันตัวเองแล้วก็ดูแลคนที่ตัวเองรักเนี่ยนะครับ I started to think about Christians and how we live in our day-to-day lives when there is no pandemic. แล้วก็ผมก็เลยมาเปรียบเทียบกับชีวิตคริสเตียนว่าแล้วชีวิตคริสเตียนเป็นยังไงนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเกิดมองสมมุติว่าเอาโรคนี้ออกไปเนาะมองชีวิตคริสเตียนเฉยๆเนี่ยชีวิตของคริสเตียนของเราเป็นยังไง So what I want to do today and then again on Sunday ฉะนั้นสิ่งที่ผมจะทำในวันนี้แล้วก็รวมถึงวันอาทิตย์ด้วยนะครับ I want to zoom in on those last two answers because it's best for others because it's best for me. ก็โดยเฉพาะผมอยากจะเน้นใน2คำตอบที่ให้ไปแล้วเมื่อกี้ก็คือคำตอบที่ว่าที่อยู่บ้านเนี่ยเพราะว่าไม่อยากทำร้ายคนอื่นกับในอีกอย่างนึงก็คือว่ามันดีต่อตัวเองนะครับ2คำตอบ So one is a position of love for myself. ก็พูดง่ายๆนะครับจะพูดถึงความรักเนาะที่คนหนึ่งอาจจะตอบเพราะรู้สึกรักตัวเอง I love myself. It's better for myself not to die. เพราะว่ารักตัวเองคือตัวเองไม่อยากตายถูกไหมฮะ The other one is a love for others. แต่ในขณะเดียวกันก็จะมีอีกกลุ่มหนึ่งที่บอกว่าไม่ก็คือรักคนอื่นคือไม่อยากจะทำร้าย I love them, so I'll stay inside. If I go outside, I'll wear the mask. แล้วก็ถ้าเกิดอยู่บ้านก็อยู่บ้านถ้าเกิดออกข้างนอกก็จะพยายามใส่หน้ากาก So I want to use that as a launching pad to kind of talk about like what true love is. ก็จะเหมือนกับเอานี่เป็นแค่เหมือนกับเป็นฐานนะครับแต่ว่าจะต่อยอดไปถึงจุดที่ว่าอะไรที่เป็นสิ่งที่คริสเตียนเราเรียกกันว่ารักแท้นะครับ So again, there's this idea that we're taking we're offering ourselves, we're sacrificing. ก็ตอนนี้นะครับเรามาพูดถึงเรื่องการเสียสละแล้วนะครับคริสเตียนใช่ไหมครับเรารู้จักกับคำว่าการเสียสละ We're taking drastic measures to protect the people around us. คริสเตียนนะครับเราเนี่ยพยายามที่จะทำบางสิ่งบางอย่างเพื่อที่จะบางครั้งเกินความสบายของตัวเองเพื่อจะปกป้องคนอื่นใช่ไหมครับ Especially the people with weakened immune system. โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับคริสเตียนเราเห็นใจคนที่อ่อนแอกว่าถูกไหมครับ And then the other one again is I love myself, I love my family, I'm not going to take any risks. ฉะนั้นนะครับแต่ในอีกขณะเดียวกันก็มีบางคนนะครับแต่คิดถึงแต่ตัวเองแล้วก็ครอบครัวของตัวเองใช่ไหมว่าเราจะต้องดูแลตัวเองแล้วครอบครัวตัวเองของเรา And this pandemic has revealed that I am all about self-preservation. แล้วก็บางคนนะครับมาค้นพบผ่านวิกฤตนี่เองนะครับว่าชีวิตฉันอยู่เพื่อตัวของฉันเองฉันจะต้องเอาตัวรอดให้ได้โดยไม่คิดถึงใครเลยนะ And I want you to hear this loud and clear. แล้วก็ผมอยากจะให้ทุกคนได้ฟังอันนี้แบบชัดๆเลยนะครับ Both of those attitudes are a good attitude. ก็ในแง่หนึ่งนะครับไอ้คำตอบ2คำตอบสุดท้ายเมื่อกี้ที่พูดถึงไปอ่ะมันก็มีความดีของมันอยู่นะ Right? They're valid. They're like I myself have this kind of attitude. It's good, ซึ่ง right? ในแง่หนึ่งมันดีมันมีข้อดีของมันอยู่นะ But here's what it all got me thinking about when I thought about แต่ that. พอผมนั่งคิดกับมันจริงๆนะครับก็นำมาถึงผมคิดถึงอันนี้ Is my attitude towards everyone else every day of my life consistent with my attitude toward everyone else right now? คือพูดง่ายว่าที่เราทำในช่วงนี้เนี่ยเราเคยคิดบ้างไหมในช่วงอื่นๆที่ไม่ใช่ช่วงวิกฤตใช่ไหม And then the other question, are there ways that I do self-quarantine when there's not a pandemic? แล้วก็ในอีกแง่หนึ่งนะครับบางครั้งนะครับตอนที่ไม่มีวิกฤตเนี่ยมีใครไหมครับที่กักตัวเองโดยที่ไม่มีวิกฤตด้วยซ้ำ Here's what I mean. Are there times where I shut myself in so that I don't get hurt? พูดง่ายๆนะครับก็คือมีบางครั้งในชีวิตใช่ไหมที่เรารู้สึกเก็บตัวกักตัวเองเพราะว่าเราไม่อยากจะเจ็บตัวแล้วไม่อยากจะไปเจอกับอันตราย And a follow-up is like is the Christian life about like going through and not getting hurt? พูดง่ายๆนะครับคำถามก็คือว่าชีวิตคริสเตียนเนี่ยใช่ชีวิตแห่งการกักตัวหรือเปล่าก็คือการที่หลีกเลี่ยงไม่อยากจะเจออันตรายใดๆเลยหรือเป Right. ล่า So when I love myself and I stay out of like harm's way, is that consistent with what God calls me to do? ก็คือทุกครั้งที่คริสเตียนกักตัวเองเนี่ยทุกครั้งที่คริสเตียนเนี่ยพยายามหลบหลีกปัญหาความอันตรายนั่นเป็นสิ่งที่พระเจ้าเรียกเราให้ทำแบบนั้นหรือเปล่า And I'm talking about everyday life. I'm not talking about the pandemic. อีกครั้ง Right? นะครับผมตอนนี้ไม่ได้พูดถึงเรื่องวิกฤตแล้วนะไม่ได้พูดถึงวิกฤตวิกฤตโควิดแล้วนะแต่พูดถึงชีวิตประจำวันทั่วไปคริสเตียนควรจะเป็นอย่างนั้นหรือเปล่า So again, there's a lot of love. There's a lot of good intentions going on in human beings throughout the world right now. พี่น้องครับผมอยากจะเน้นอีกครั้งนะครับตอนนี้นะครับในโลกนะครับคนแสดงความรักต่อกันเยอะนะ But the question that I want to raise to Christians แต่คำถามที่ผมอยากจะเจาะไปถามคนกลุ่มเนี้ยที่เรียกตัวเองว่าคริสเตียนโดยเฉพาะนะฮะ is what does true love look like for other people
in the everyday ว่าความรักแท้ของคริสเตียนอะที่มีต่อมนุษย์ทั่วไปในวันธรรมดาที่ไม่ใช่วันที่เป็นวิกฤตแบบเนี้ยมันเป็นยังไง Alright, so today I want to focus on the measures that we take to protect ourselves. ก็วันนี้นะครับผมอยากจะพูดถึงว่าในแง่มุมของการป้องกันตัวเองใช่ไหมครับ So again, with to contrast it with this pandemic. ก็ถ้าเกิดสมมติเปรียบเทียบให้เห็นภาพเมื่อสมมติใช้ตัวโรคระบาดเนี่ยเป็นภาพเพื่อให้เข้าใจเนาะ Some of us or some of our family members and certainly some of our church family members are people that are more at risk. ก็เอาดูง่ายๆนะครับเอาแค่ในครอบครัวในบ้านของเราหรือเอาในโบสถ์ของเราจะมีบางคนในโบสถ์หรือในครอบครัวเราเขาเรียกว่าเป็นคนกลุ่มเสี่ยงมากกว่าคนอื่นๆถูกไหมครับ Like 90% of the people dying throughout the world, they're 65 years and older. เพราะว่าถ้าดูในสถิติใช่ไหมครับส่วนใหญ่คนที่ตายเนาะ 90% ขึ้นไปเนี่ยเป็นคนที่อายุเกิน 65 ใช่ไหมครับคือคนสูงอายุเนี่ยมีโอกาสสุ่มเสี่ยงกว่า Others, they might have a high blood pressure. หรือบางคนนะครับเขาก็เป็นคนที่มีความดันโลหิตสูง They might have diabetes. บางคนเป็นโรคเบาหวาน They might be obese like me. บางคนก็อ้วนนะครับเหมือนผมนะ I'm not quite obese. ก็ผมไม่ค่อยอ้วนมากเท่าไหร่นะ But they might have some kind of problem with, their body cannot fight like disease. แต่พูดง่ายๆคือคนกลุ่มนี้ร่างกายเขาสู้กับโรคไม่ไหวถูกไหมครับ And so those people, above all people, can understand. I can understand self-quarantine. เพราะฉะนั้นนะครับคนเหล่านั้นเนี่ยคงอยากจะให้ทุกๆคนเนี่ยเข้าใจคำว่ากักตัวได้ดีกว่าคนอื่นๆเลย But the rest of us, we read the internet, not a newspaper. แต่สำหรับเรานะยุคนี้ไม่มีขายหนังสือพิมพ์แล้วนะครับอ่านอินเทอร์เน็ตกันเยอะนะฮะ And we see, man, there's some perfectly healthy people that die too. ก็เราก็เห็นนะครับบางคนแข็งแรงมากเลยนะครับแต่ก็ตายเหมือนกันนะ Right? Or that became terribly ill. หรือไม่ก็จากสุขภาพดีๆอยู่ดีๆกลายเป็นป่วยหนักเลย And so the weaker people aren't taking risk, but neither are we. ฉะนั้นนะครับถึงแม้ว่าคนที่เขาอ่อนแอเขาก็พยายามจะรักษาตัวใช่ไหมในอีกแง่หนึ่งคนแบบเราธรรมดาก็พยายามรักษาตัว Because self-preservation is wired into every human being. เพราะว่าการรู้จักรักษาตัวรอดเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นสิ่งที่เหมือนเป็นสัญชาตญาณที่มากับตัวมนุษย์อยู่แล้ว And that's a good thing. และนั่นเป็นสิ่งดีนะฮะ Right? Because if you just move through life like hoping that bad things happen to เพราะ you, ถ้าเกิดเราดำเนินชีวิตโดยคิดถึงแต่อยากจะเจอเรื่องร้ายๆเนี่ยนะ if you intentionally walk into situations that are going to hurt or possibly kill you, คือถ้าเกิดเราเนี่ยใช้ชีวิตประจำวันโดยแบบพยายามเดินเข้าไปหาความเสี่ยงพยายามที่จะเอาตัวเองเข้าไปในอันตรายตลอดเนี่ย then I would say you are a very unhealthy ผม person. จะเรียกว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่ ไม่ดีเอาซะเลยนะฮะ Like in English, we would say you got issues. ก็ถ้าภาษาอังกฤษแล้วคุณมีประเด็นแล้วล่ะคุณมีปัญหาแล้วล่ะอะไรนะ All right, so but here's the thing. I would suggest it's equally bad ก็ในอีกแง่หนึ่งนะครับผมจะบอกว่าที่มันแย่เท่ากับที่พูดไปเมื่อกี้นะ to be so engrossed in self-preservation ก็คือการที่รู้จักรักษาตัวเองมากจนเกินไป that you just hit the pause button on life จนทำให้ชีวิตเนี่ยเหมือนกดปุ่ม pause ตลอดเวลากดหยุดปุ่มหยุดมันตลอดเวลา and you don't make any difference in the lives of other people แล้วชีวิตของเราเนี่ยกดปุ่มนี้แล้วไม่สนใจชีวิตของคนอื่นรอบตัวเลย because what you're actually doing not just in pandemics but always is preserving your own เพราะผมไม่ได้พูดถึงเรื่องช่วงวิกฤตเรื่องโรคภัยนะผมหมายถึงว่าช่วงเวลาปกติอะชีวิตของเราไม่สนใจอะไรเลยนอกจากชีวิตของตัวเอง so here's my question is it possible that we all have this tendency to self-quarantine and protect ourselves from all manners of harm เพราะฉะนั้นนะครับคำถามแรกที่ผมอยากจะให้เราพิจารณาด้วยกันว่าชีวิตของเราเนี่ยอยู่ในโหมดกักตัวตลอดเวลาหรือเปล่าโดยไม่คิดถึงคนความเป็นไปของโลกและคนรอบข้างเลย one church commentator, this is exactly what he says. He says that most Christians and churches today, we don't want to take risks. ก็มีคนหนึ่งนะครับที่เขาเป็นนักเขียนเขาเรียกว่านักวิจารณ์คริสตจักรเนาะเขาเขียนไว้อย่างนี้นะครับว่าคริสตจักรแล้วก็คริสเตียนส่วนมากในวันนี้นะครับเป็นคนที่กลัวความเสี่ยง Did you read the whole thing, man? No, I just read the first part. Really? Yeah. They have this obsession with safety, security, comfort, convenience. พวกคนคริสเตียนนะครับปัจจุบันเนี่ยเป็นคนที่หลงไหลอยู่กับความปลอดภัยความมั่นคงความสบายและความสะดวก And when you have obsessions with those things, และเมื่อไรก็ตามที่คริสเตียนมีความหลงไหลในลักษณะนี้ it creates a barrier to spreading the gospel. ไอสิ่งนี้แหละมันจึงกลายเป็นอุปสรรคในการเผยแพร่ข่าวประเสริฐ Right? And some of us maybe we object a little bit to that. แล้วก็สำหรับเราบางคนนะฟังแล้วรู้สึกต่อต้านเลยนะครับทันที
Like what's wrong with wanting to be saved? เพราะว่าบางคนรู้สึกว่าเอ๊ะแล้วมันรู้สึกแล้วมันผิดยังไงแค่อยากจะปลอดภัยอ่ะ What's wrong with desiring security? มันผิดด้วยเหรอกับการที่อยากจะมีชีวิตที่มั่นคง What's wrong with comfort and convenience? มันความสะดวกความสบายในชีวิตเนี่ยมันผิดยังไงเหรอ What's wrong with them is because they're the opposite of what Jesus asks of us. ที่สิ่งเหล่านี้มันผิดหรือว่ามันไม่ได้ดีขนาดนั้นเนี่ยก็เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่พระเยซูคริสต์ไม่ได้ตั้งเป็นเป้าหมายหลักของชีวิตของเรา What Jesus asks, สิ่งที่พระเยซูคริสต์พูดนะครับ He says, anyone who loves their life will lose it, while anyone who hates their life in this world will keep it for eternal พ life. ระเยซูได้พูดไว้อย่างชัดเจนนะครับบอกว่าใครใช่ไหมครับที่รักชีวิตของตนก็ต้องทำไมฮะเสียชีวิตแต่คนที่ชังชีวิตของตนในโลกนี้ก็จะทำรงไว้ชีวิตนั้นไว้ในนิรันดร์นะครับ So if my everyday life is a life of isolation, ถ้าชีวิตประจำวันของเรานะครับวันนี้ชีวิตของเราเนี่ยเป็นชีวิตแห่งการกักตัวหรือแยกตัวเนี่ยนะครับ if I live a risk-averse life, ถ้าเราดำเนินชีวิตทางภาษาลงทุนเรียกว่าการหลีกเลี่ยงความเสี่ยงใช่ไหม risk averse and my primary goal is to be safe, secure, comfortable, and have all kinds of convenience, และถ้าเป้าหมายของชีวิตคือแค่ความปลอดภัยความมั่นคงและความสะดวกสบาย if I love my life and do all I can to preserve my life, นั่นแหละครับที่เขาเรียกว่าชีวิตที่รักชีวิตใช่ไหมครับชีวิตที่พยายามที่จะรักษาไว้ซึ่งชีวิตในโลกนี้เนี่ย I have this idea in my head of what would be the perfect life, and I spend my life trying to get there. ก็คือถ้าเกิดทั้งชีวิตของเรานะครับเราวาดฝันไว้ใช่ไหมครับว่าวันหนึ่งเราอยากจะมีชีวิตแบบนี้และทั้งชีวิตเนี่ยเราทุ่มเทเพื่อให้ไปถึงจุดนั้นอย่างเดียวนะ Jesus says, do that and you will lose it. พระเยซูบอกว่านะถ้าเกิดทำแบบนั้นนะสุดท้ายคุณก็จะเสียสิ่งนั้นไป But be adventurous. แต่พระเยซูกำลังท้าทายให้เราเป็นนักผจญภัยนะ Be risky danger. ให้เป็นคนที่กล้าเสี่ยงนะครับ Pick up your cross every day and carry it. ให้เราแบกกางเขนทุกวันแล้วตามพระองค์ไป Follow him even if it means I'm not safe, I'm not secure, I don't have comfort and convenience. พูดง่ายๆนะครับพระเยซูกำลังท้าทายว่าให้ตามพระองค์ถึงแม้มันจะไม่ปลอดภัยถึงแม้มันจะไม่มั่นคงถึงแม้มันจะไม่สะดวกและมันจะไม่สบาย He says, do that and you'll actually save your life. และพระเยซูกำลังบอกว่าจริงๆแล้วถ้าทำแบบนั้นนะสุดท้ายเนี่ยกลับจะทำรงหรือรักษาไว้ซึ่งชีวิตในนิรันดร์กาล So what I want to do tonight is just to look at one biblical example of some people, some early Christians that threw caution to the wind. ก็พูดง่ายๆนะครับวันนี้ผมจะพาไปดูคนกลุ่มหนึ่งในพระคัมภีร์ใหม่นะครับเป็นคนกลุ่มหนึ่งในคริสตจักรยุคแรกที่มีคนแนะนำให้เขาอย่าใช้ชีวิตเสี่ยงใช่ไหมครับแต่เขาเลือกใช้ชีวิตเสี่ยงแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยคำเตือนเนี่ยก็ไม่ได้ทำอะไรกับเขาชีวิตของเขาได้ Go ahead and open to Acts chapter 4. อยากให้เราเปิดด้วยกันนะครับในพระคัมภีร์กิจการบทที่4ครับ As you're turning there, I'll just kind of catch you up on where we're at in the story. แล้วก็ในระหว่างที่บางคนกำลังเปิดพระคัมภีร์นะครับผมอยากจะเล่าเรื่องว่าก่อนที่จะมาถึงบทที่4ของกิจการเนี่ยนะครับมันเกิดอะไรขึ้นมาบ้างนะครับ Acts begins with Jesus saying, "Go be my witnesses." ก็พระคัมภีร์กิจการนะครับเริ่มต้นมาที่พระเยซูถูกไหมแล้วที่พระเยซูกำลังบอกสาวกให้ไปทำไมฮะให้เป็นพยานใช่ไหมครับถึงพระองค์ And start praying because I'm going to send power to you in the form of the Holy Spirit. แล้วก็พระเยซูก็กำชับสาวกใช่ไหมครับว่าให้อธิษฐานด้วยเพราะว่าการอธิษฐานเนี่ยเพื่อที่จะรอรับพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่จะเป็นฤทธิ์เดชของพระเจ้าที่จะมาถึงทางพระเย And ซู then Jesus ascends to be with his Father. แล้วหลังจากนั้นนะครับพระเยซูพูดปุ๊บพระองค์ก็รีบเลยนะครับที่จะไม่ได้รีบเลยนะพระองค์ก็รีบนั่นแหละที่จะขึ้นไปเสร็จขึ้นสู่สวรรค์ทั้งเป็นนะ The believers go off and they pray. แล้วก็สาวกนะครับก็รีบเหมือนกันไปอธิษฐานเลยนะฮะ And then the Holy Spirit comes upon them. แล้วพระวิญญาณบริสุทธิ์ก็มาตามสัญญา And then they're speaking in languages they never learned. แล้วสาวกนะครับก็เริ่มพูดภาษาแปลกๆนะครับที่เขาไม่เคยเรียนใช่ไหม And then Peter's preaching the first sermon. แล้วเปโตรนะครับก็เทศนาครั้งแรกในกิจการ The first sermon about the death and resurrection of และ Christ. คำเทศนาครั้งแรกก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรฮะการสิ้นพระชนม์และการเป็นขึ้นมาขององค์พระเยซูคริสต์ 3,000 people are baptized. ในวันนั้นนะครับ 3,000 คนต้อนรับพระเยซูและรับบัพติศมา They start meeting together every day, breaking bread together, fellowship, prayer, learning about God's word. เข้าสามัคคีธรรมกันทุกวันเลยนะครับมีทั้งการมหาสนิทมีทั้งการอ่านพระคัมภีร์ศึกษาพระคัมภีร์แล้วก็อธิษฐานทุกวันเลยสามัคคีธรรม And then in chapter 3, Peter and John, who had been walking with Jesus all this time, แล้วก็มาถึงในบทที่3นะครับเปโตรกับยอห์นนะครับ2คนนี้ติดตามพระเยซูมา3 ปีนะครับ they heal this man
they say, hey, rise up and walk, even though he's never had the use of his legs. ก็เจอคนที่เป็นคนง่อยใช่ไหมครับที่ไม่เคยเดินมาตลอดชีวิตแล้วสองคนนี้ก็บอกว่าให้ลุกขึ้นใช่ไหมครับแล้วก็ลุกขึ้น And then when people are like, man, how did that happen? แล้วคนก็สะใจกันใหญ่เลยว่าเฮ้ยมันเป็นไปได้ยังไงที่คนที่ไม่เคยเดินเนี่ยกับลุกขึ้นเดินเนี่ย They're saying it's through faith in the name of Jesus Christ. สองคนนี้ก็เฉลยมาว่าโดยความเชื่อในพระนามขององค์พระเยซูคริสต์ Right, so that brings us right up to chapter 4. เรื่องราวเหล่านี้นะครับก็พาเรามาถึงบทที่4พอดีนะครับ I'm going to go ahead and read verse 1 to 4. แล้วเราก็จะอ่านนะครับในข้อที่1ถึงข้อที่4ทุกคนเดินตามผมนะครับกิจการบทที่4นะครับข้อที่1ถึงข้อที่4บอกว่าขณะที่เปโตรกับยอห์นยังกล่าวแก่คนทั้งหลายอยู่ทั้งปวงอยู่ปุโรหิตทั้งหลายกับนายทหารรักษาพระวิหารและพวกสดุสีมาหาด้วยเขางุ่นง่านใจเพราะท่านทั้งสองได้สั่งสอนและประกาศแก่คนทั้งหลายถึงเรื่องการเป็นขึ้นมาจากความตายโดยอ้างการคืนพระชนของพระเยซูเขาจึงจับท่านทั้งสองจำไว้ในคุกจนวันรุ่งขึ้นเพราะว่าเย็นแล้วแต่คนเป็นอันมากที่ได้ฟังคำสอนนั้นก็เชื่อจำนวนผู้ชายจึงเพิ่มขึ้นจนนับได้ประมาณ 5,000 คน Alright, so these dudes get arrested. ก็พูดง่ายๆนะครับสองคนตะกี้นะครับถูกจับครับ Alright, so this is the first Christian arrest. อันนี้เป็นการจับติดคุกครั้งแรกที่เป็นคริสเตียนที่เป็นบันทึกไว้ในพระคัมภีร์ But I want you to notice what they are not arrested for. แต่ผมอยากจะให้ดูนะครับว่าที่เขาถูกจับข้อหานะที่ถูกจับนะ They're not arrested for deceiving people. เขาไม่ได้ถูกจับเพราะเขาไปหลอกลวงประชาชนนะครับ They're not arrested for some parlor trick. เขาไม่ได้ไปถูกจับเพราะเรื่องช่อโกงนะฮะ They're not arrested for some illusion, some false thing that they're claiming. เขาไม่ได้ไปถูกจับเพราะความเท็จหรือว่าอุบายใดๆที่เขาทำนะ So the fact that there is a man who never walked and is now walking because of them is not in dispute. เพราะว่าอะไรฮะเพราะไอ้คนผู้ชายคนที่เขาไม่เดินไม่ได้มาก่อนเนี่ยอยู่ที่เดินขึ้นมาได้เนี่ยมันไม่ใช่เรื่องโกหกใช่ไหมอยู่ทุกคนยอมรับว่ามันเป็นความจริงจริง No, the actual reasons that they are arrested are given here. แต่จริงๆแล้วที่เขาถูกจับเพราะอะไรฮะสาเหตุข้อหา Number one, they are teaching other people spiritual things. อย่างแรกเลยนะครับข้อหาแรกเลยก็คือเขาสอนเรื่องฝ่ายวิญญาณ And number two, they're proclaiming the resurrection of Christ and resurrection through Christ. และอย่างที่สองนะครับเขามาสอนเรื่องอะไรฮะเรื่องการเป็นขึ้นมาของพระเยซูใช่ไหมฮะและไม่เพียงแต่สอนเรื่องการเป็นขึ้นมาของพระเยซูเท่านั้นแต่สอนว่าคนที่เชื่อในพระเยซูก็จะมีชีวิตร่วมกับพระองค์ด้วย So why would these things be so upsetting to people? มันจึงน่าสนใจนะว่าทำไมการสอนแบบนี้การทำตัวแบบนี้ถึงทำให้คนเหล่าในเวลานั้นน่ะเสียใจถึงขนาดนั้นเลย Well, to the first issue of them teaching, อย่างแรกเลยนะครับในเรื่องของคำสอนเนี่ย these guys are fishermen. เพราะว่าคนเหล่านี้เขาเป็นชาวประมงนะ Right? That's what John and Peter did before they followed Jesus. ก่อนที่เปโตรกับยอห์นจะมาเป็นสาวกเนี่ยนะครับอาชีพเขาเป็นชาวประมงนะครับ So these religious leaders who were not fishermen, เพราะง่ายนะครับเพราะว่าในเวลานั้นเนี่ยพวกธรรมจารย์นี่เขาไม่ได้เป็นชาวประมงกันมาก่อนนะฮะ they're saying, well, you guys don't have a proper religious education. พวกเขาไม่ชอบเลยเพราะว่าไอ้พวกเนี้ยมันไม่ได้ไปเรียนโรงเรียนพระคิดธรรม You probably can't read or write. แล้วแถมเปโตรกับยอห์นนะเผลอๆเขียนหนังสือไม่ได้อ่านหนังสือไม่ออกด้วยซ้ำ Right? Like you know how to fish, and that's about it. แล้วก็พูดง่ายๆนะสองคนในคนก็ดูถูกเขานะครับว่าทั้งชีวิตคงทำเป็นอย่างเดียวคือจับปลา You haven't studied under temple-approved rabbis. พูดง่ายๆนะครับเขาไม่ได้ไปเข้าโรงเรียนที่ทุกคนยอมรับนับถือว่าเป็นโรงเรียนที่ถูกต้อง You have some of the lowliest jobs in the Roman แล้ว Empire. ก็อาชีพที่ทำเนี่ยก็เป็นอาชีพที่เขาเรียกว่าต่ำต้อยอาชีพหนึ่งในอาณาจักรโรม And you have the audacity to come and teach, which is the thing that we're supposed to be doing. แล้วไอ้สองคนนี้ดันมาทำหน้าที่สั่งสอนซึ่งเป็นหน้าที่ของธรรมอาจารย์ที่เขาต้องผ่านการศึกษาอะไรพวกนี้มากว่าจะได้มาสอนเนี่ยแต่ไอ้สองคนนี้มันดันกล้ามาสอนมาทำหน้าที่ของเรา And not only are you doing this, ไม่เพียงเท่านั้นนะครับ you're still talking about Jesus? ยังมาสอนเรื่องพระเยซูอีกต่างหาก Like we sort of killed that guy, จำไม่ได้เหรอพวกฉันเนี่ยเป็นคนฆ่าพระเยซูนะ right? Like we can't believe we're still having to deal with him คือพวกคนเหล่านี้เขาแทบไม่อยากจะเชื่อหูตัวเองเลยนะฮะว่าคนที่พวกเขาฆ่าไปแล้วเนี่ย because crucifixion usually ends เพ people. ราะปกติแล้วเวลาใครตายไปแล้วคือฆ่าตึงใครที่กางเขนไปแล้วเนี่ยคนนั้นเขาไม่มีใครกลับมาพูดถึงคนนั้นแล้วนะ So Peter and John are arrested because these elites, they don't like that they are teaching nor what they are teaching. พูดง่ายๆนะครับคนที่เป็นธรรมอาจารย์คนที่เป็นชนชั้นสูงในสมัยนั้นอีลิทเนี่ยที่เขาบอกว่าเขาไม่ชอบอย่างที่หนึ่งคือไอ้พวกนี้ทำตัวมาสอนอย่างที่สองดันมาสอนเรื่องพระเยซูอีกต่างหากนะ But in spite of their arrest, แต่ถึงแม้สองคนนี้ถูกจับนะครับ
we see that the church grew to 5,000 now. ปรากฏว่าคริสตจักรเป็นไงฮะโตมาถึง 5,000 คนเฉพาะผู้ชาย So people aren't really worried about what's happening to them even as they follow Jesus. เพราะฉะนั้นนะครับสิ่งที่เราได้เห็นคืออะไรคนไม่กลัวภัยอันตรายที่จะเกิดขึ้นแม้เมื่อมาเชื่อพระเยซู And what we learn from that is when we abandon a life of self-preservation, we become a part of kingdom multiplication. เพราะฉะนั้นนะครับประการแรกที่เราได้เรียนรู้นะครับก็คือว่าเมื่อพวกเราทิ้งชีวิตแห่งการเอาตัวรอดนะเมื่อพวกเราทิ้งชีวิตแห่งการเอาตัวรอดพวกเราจะกลายเป็นส่วนหนึ่งแห่งการทวีคูณอาณาจักร And we've certainly, I've certainly got to experience that in my own life. แล้วก็ผมเองเนี่ยได้ขอบคุณพระเจ้านะที่ได้มีประสบการณ์ในความจริงข้อนี้ Right? Going to the mission field. This is the mission field for us. ที่ผมมาอยู่ประเทศไทยนะครับอันนี้เป็นสนามมิชชั่นสำหรับผมนะนี่คือสนามภารกิจโลกของผมนะ So like, it's not an act of self-preservation to move to the other side of the world, right? การที่เราย้ายบ้านมาอีกฟากซีกลึงของโลกนะครับก็คงไม่ได้เรียกว่าเป็นการรักษาเอาตัวรอดนะ I mean, for some people it is. Like สำหรับบางคนก็เป็นนะ they have terrible relationships with their family. คือหมายถึงว่าบางคนอาจจะหนีครอบครัวมาอะไรอย่างนี้ก็อีกเรื่องหนึ่งนะฮะ Right? These backpacker types. หรืออย่างเช่นเป็นพวกนักแบ็คแพ็คใช่ไหมฮะ Right? They come to Thailand. They're like, I'm gonna go live on the beach for like 3 months. บางคนนะครับแบบว่าแบ็คแพ็คมาเลยนะครับมาอยู่ชายหาดประเทศไทย3 เดือนนะ I heard some Russians are now living in caves, right? บางคนนะมาเป็นพวกรัสเซียนะผมได้ยินข่าวนะมาอยู่ถ้ำในเมืองไทยนะฮะ But for us, it was certainly easier to stay put, right? แต่สำหรับของพวกผมเนาะครอบครัวผมเนี่ยอยู่ที่อเมริกาเนี่ยง่ายกว่าอยู่ที่นี่ But coming here, แต่การมาที่นี่นะครับ I mean, look at everything we've gotten to experience with Tyrone Pukum. เอาแค่ดูสิ่งที่พวกครอบครัวผมเนี่ยได้มีประสบการณ์ร่วมกับคริสตจักรได้ร่วมพวกคุณก็พอแล้ว Like this church has planted more churches since we've been here. ตั้งแต่ผมมาที่นี่นะครับเกิดคริสตจักรกันเยอะแยะเลยนะฮะ Baptized a whole lot of people. บัพติศมากันเพียบเลยนะฮะ Right? And I didn't do all that. I mean, I got to participate in some of it. แน่นอนนะครับผมก็ไม่ได้ไปยุ่งอะไรมากครับแต่ได้มีโอกาสให้บัพติศมาด้วยสิทธิ์ทหาร I'm certainly not responsible for most of it. โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะเรียกว่าไม่ได้มีส่วนมากๆอะไรกับสิ่งเหล่านั้น But like you, แต่สำหรับพี่น้องทุกคนที่นี่ I've got to see it. Right? ผมได้เห็นพวกคุณทำ I've got to be in some small way a part of kingdom growth. ฉะนั้นนะครับแม้ผมจะไม่ได้ทำเป็นส่วนมากนะแต่ผมก็ได้เป็นส่วนหนึ่งของการที่เห็นอาณาจักรของพระเจ้าเติบโตทวีคูณ And it's also the case that for me personally, I came to be a child of God. แล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับผมมาที่นี่นะครับมาเป็นในฐานะลูกของพระเจ้าเนี่ย Because people in my life, especially one person, like he wasn't just living for himself, he was living for other people. แล้วก็ผมมาเห็นอีกหลายคนที่ใช้ชีวิตเนี่ยไม่ได้มีชีวิตอยู่เพื่อตัวเองนะแต่มีชีวิตอยู่เพื่อพระเจ้า Right? And he shared the gospel when he didn't have to. มีคนเคยพูดกับคนที่มาประกาศกับผมก็ทำแบบนั้นคือเขาไม่ได้มีชีวิตอยู่เพื่อตัวเองแล้วก็มาประกาศกับผมเนี่ย He loved me when he didn't have มี to. คนเคยรักผมในตอนที่เขาไม่จำเป็นต้องรักผม And here I am. แล้วตอนนี้ผมก็มานั่งที่นี่ Right? And if we went again through this room, แล้วก็อีกครั้งนะถ้าเกิดเราให้มีโอกาสในโต๊ะนี้ได้มีโอกาสพูด like we would all find that this is true. When I abandoned the life that I was living before Jesus, ก็พูดง่ายๆนะครับถ้าเรามาคิดดูดีๆนะสำหรับชีวิตก่อนมาพบพระเยซู I get to joyfully be a part of Jesus bringing more people to himself. ถ้าเรายอมทิ้งชีวิตแบบนั้นใช่ไหมครับแล้วมาร่วมกับพระเยซูนะเราจะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้คนอีกมากมายได้รับความรอด Okay, let's turn back to the text, กลับมาอยู่ที่บทที่4นะครับ 5 to 7. ข้อ5ถึงข้อ7นะครับครั้นรุ่งขึ้นพวกผู้ครอบครองกับพวกผู้ใหญ่และพวกธรรมจารย์ได้ประชุมกันในกรุงเยรูซาเล็มทั้งอันนาสมหาปุโรหิตและคายาฟาสยอนอเล็กซานเดอร์กับคนอื่นๆที่เป็นญาติของมหาปุโรหิตนั้นด้วยเมื่อเขาให้เปโตรและยอนยืนอยู่ท่ามกลางพวกเขาแล้วจึงถามว่าท่านทั้งสองได้กระทำการนี้โดยฤทธิ์หรือในนามของผู้ใด Alright, so you're like, who are all these dudes? อีกครั้งนะครับทุกคนคงงงนะครับว่าไอ้ชื่อเหล่านี้คือใครกันนะ So, these dudes, alright, Caiaphas, Annas the high priest, and the rest of them, ก็ชื่อเหล่านี้นะครับอันนาสก็ดีคายาฟาสและพรรคพวกเหล่าของเขานะฮะ they're not just intimidating. คนเหล่านี้นะครับคือไม่ใช่แค่คนที่น่ากลัวนะครับ No, these guys are the same guys that Jesus stood before. คนเหล่านี้นะครับชุดเดียวกันเลยกับที่ตัดสินพระเยซู Right? These are the same men that tried Jesus and that condemned Jesus to death. คือชุดเดียวกันเลยนะครับที่เป็นคนตัดสินพิพากษา
แล้วจัดพระเยซูไปตึง The same men that thought we're never going to hear this name Jesus again. ชุดนี้เลยนะครับที่เขาคิดว่าเอาพระเยซูไปตึงแล้วคงจะไม่ต้องได้ยินชื่อเยซูอีกต่อไป And here we are dealing with these people that follow him. แต่อีกนะครับไอ้คนเหล่านี้กลับมาเจอไอ้คนกลุ่มเดิมเนี่ยที่ยังเรียกออกพระนามพระเยซูอีก And just like the people that made the arrest, แล้วก็เหมือนกับไอ้คนที่จับพวกเขาตอนต้นเนี่ย they are not denying that this dude that never walked is now walking. คือไอ้คนพวกนี้นะครับเขาก็ยังปฏิเสธไม่ได้นะว่าไอ้คนที่ง่อยเนี่ยตอนนี้หายง่อยเนี่ยเขาปฏิเสธไม่ได้นะ But their question when they say by what power, by what name did you do this? แต่เขาพอเขาเถียงความจริงไม่ได้ใช่ไหมเขาก็เลยไม่ต้องมาเถียงว่าอะไรฮะทำโดยฤทธิ์หรือนามของใครถูกไหม They're essentially saying we see this guy. How is this possible? พูดง่ายๆนะพวกกำลังบอกว่าเฮ้ยไอ้ที่เห็นไอ้คนที่มันยืนขึ้นมาเนี่ยมันเป็นไปได้ยังไง And then Peter gives them the answer. แล้วก็เห็นคำตอบนะครับของเปโตรนะครับในข้อที่8ถึง12นะครับขณะนั้นเปโตรประกอบด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์กล่าวแก่เขาว่าดูก่อนท่านผู้ครอบครองพลเมืองและพวกผู้ใหญ่ทั้งหลายถ้าท่านทั้งหลายจะถามข้าพเจ้าในวันนี้ถึงการกุศลซึ่งได้ทำแก่คนป่วยนี้ว่าเขาหายเป็นปกติโดยเหตุอันใดแล้วก็ให้ท่านทั้งหลายกับบรรดาชนชาติอิสราเอลทราบเถิดว่าโดยพระนามของพระเยซูคริสต์ชาวนาซาเรตซึ่งท่านทั้งหลายได้ตรึงไว้ที่กางเขนและซึ่งพระเจ้าได้ทรงโปรดให้คืนพระชนโดยพระองค์นี่แหละชายคนนี้ที่ยืนอยู่ต่อหน้าท่านจึงได้หายโรคเป็นปกติพระองค์เป็นศิลาที่ท่านทั้งหลายผู้เป็นช่างก่อได้ทอดทิ้งซึ่งได้เป็นศิลามุมเอกแล้วในผู้อื่นความรอดไม่มีเลยด้วยว่านามอื่นซึ่งให้เราทั้งหลายรอดได้ไม่ทรงโปรดให้มีในท่ามกลางมนุษย์ทั่วใต้ฟ้า See, when those intimidating guys ask the question, like, how is this possible? เห็นไหมครับว่าเมื่อคนที่น่ากลัวกลุ่มนี้ชุดนี้มาถามนะครับว่ามันเป็นไปได้ยังไง John and Peter, they have this opportunity to say, I'm going into quarantine. แล้วก็สองคนนี้นะครับเปโตรกับยอห์นเขามีโอกาสนะครับเขาบอกว่ากักตัวดีกว่าตอนนี้นะฮะ Right? They can think about this question and process this question and have a little conversation. ก็พอมีผู้ใหญ่ชุดเนี้ยถามพวกเขาใช่ไหมครับเขาก็อาจจะหารือกัน2คนแล้วก็ตัดสินใจแบบเราไปกักตัวกัน2คนดีกว่า And it might go like this. ก็อาจจะเป็นอย่างนี้นะ John, you know what? ยอห์นรู้ไหม Last night was really rough. เมื่อคืนนะมันโหดมากเลยนะ I didn't get much sleep. เมื่อคืนนอนไม่หลับเลย They didn't bring me a pillow. โอ้โหในคุกไม่มีหมอนเลยนะ Right? My back. หลังนี่ Right? It's really messed up. คือปวดมาก And I have this list of things that I was supposed to do yesterday. แล้วก็เนี่ยแถมมีรายการเหล่านี้ที่ยังต้องทำยังไม่เสร็จเลยเนี่ย But because I was in prison, แต่พอดีเมื่อคืนติดคุกเนี่ย I never got around to it. ก็เลยทำงานไม่เสร็จเนี่ย My wife's going to be really mad at me. ภรรยาโกรธแน่นอนเลยกลับไปคราวนี้ Right? And I really would prefer not to spend any more nights in here. ถ้างั้นเราไม่นอนคุกกันต่อไปดีไหม And this could get worse, right? Like they might start flogging us or crucifying เพราะ us. ว่าถ้ามานั่งคิดดูนะมันอาจจะโหดกว่านี้ก็ได้นะเขาอาจจะเริ่มตีเราเฆี่ยนเราหรือจับเราไปติงอื่นก็ได้นะ So what if we just told them we don't know? งั้นเราบอกไปเลยดีไหมเราก็ไม่รู้เหมือนกัน My Lou. Like I have no idea how it happened. ก็ไม่รู้ใช่ไหมว่าจะพูดว่าไม่รู้มันเกิดขึ้นได้ยังไง Right? They could have done that. ทั้งสองคนนี้มีสิทธินะที่จะพูดแบบนั้นได้นะ Right? There could have been a way out of this. พูดง่ายๆถ้าเกิดพูดแบบนั้นนะเผลอๆได้รอดเลยออกเลยนะ But what did Peter do? แต่เปโตรพูดไงฮะ Like full throttle, man. มันเหยียบมิดคันเร่งเลยนะแบบว่ามีเท่าไหร่ใส่หมดเลยนะ Like I'm going to say, like the worst possible thing to say. พูดง่ายๆนะครับถ้าคิดนะก็คือไอ้ที่แย่ที่สุดที่จะพูดได้นะก็พูดไปแล้วล่ะอันนี้ไม่แย่ As it relates to my own safety, security, comfort, convenience. เมื่อคำนึงถึงความปลอดภัยความมั่นคงความสะดวกสบายในชีวิตนะถ้าพูดแบบนี้นะอันนี้แย่สุดแน่นอนนะ Right? So, I mean, seriously, there have been times in my life where I know if I do this, they're gonna mock me. เคยไหมครับในชีวิตที่มีเหตุการณ์บางอย่างที่เรารู้ว่าถ้าเราทำแบบนี้นะคนล้อแน่ If I do this, it's gonna be really inconvenient. ถ้าทำแบบนี้นะไม่สะดวก It's gonna be incredibly uncomfortable. ถ้าทำแบบนี้นะไม่สบาย Right? I don't want to bring up the gospel to this person. คือยังไม่อยากจะประกาศกับคนนี้เลยอ่ะ Right? I can't talk about the power of Jesus at work right now. คือที่ทำงานเนี่ยมันไม่ใช่ที่บอกเรื่องพระเยซูไม่ใช่เหรอ Right? I can't be in this hostile setting where there's skeptics all around me. ตรงนี้สภาพแวดล้อมมีแต่คนขี้สงสัยด้วยนะ
or people of other faith แล้วก็มีคนเชื่อศาสนาอื่นเต็มไปหมดเลย and then say to those people แล้วจะมาพูดกับคนกลุ่มนี้นะ it's your sin and my sin that put Jesus Christ on the ว่าคุณ cross เป็นคนบาปผมก็คนบาปพระเยซูถึงถูกตึง right and you've been doing this with your life แล้วก็คุณทำผิดกับชีวิตคุณนะ and you believing in this other God แล้วคุณเชื่อผิดพระด้วย and dude you can only find salvation in Jesus แล้วรู้ไหมคุณรอดได้ทางพระเยซูเท่านั้น right like these aren't comfortable conversations น้อง would ครับ you agree คำพูดแบบนี้บทสนทนาแบบนี้มันไม่ใช่คำพูดบทสนทนาที่พูดง่ายๆนะ and so it's really easy to say that it's really easy for me to say that in this room like hey guys Jesus is the way the truth and the life พี่น้องครับห้องนี้นะครับเราพูดง่ายนะพระเยซูเป็นทางนั้นเป็นความจริงและเป็นชีวิต because you guys are like yeah we're here because we believe เพราะว่า that พี่น้องทุกคนว่าท่านนี่บอกก็ใช่ไงก็ถึงว่านั่งอยู่ตรงนี้ไงนะ but what if you're before the high priest แต่ถ้าเกิดเราอยู่ต่อหน้ามหาปุโรหิตล่ะครับ what if you're in a room full of skeptics and cynics แต่ถ้าเกิดเราอยู่ต่อหน้ากลุ่มคนที่เป็นคนขี้สงสัยและชอบถามล่ะครับ what if you are before people who are opposed to or have closed their minds to Jesus หรือถ้าเกิดสมมุติว่าเราไปเจอคนที่เขาปิดใจกับเรื่องพระเยซูคริสต์นะครับ not so easy then is it ก็ไม่ค่อยง่ายเท่าแล้วถูกไหมครับ but Peter and John they don't call a timeout แล้วก็แต่ว่าเปโตรกับยอห์นนะเขาไม่ขอเวลานอกปรึกษาด้วยกันซะด้วยซ้ำนะ they don't have that conversation เขาไม่ได้มานั่งหารือกันนะฮะ they don't say hey we better talk this over man เขาไม่มีการบอกเฮ้ยใจเย็นๆขอคุยกันก่อน before the resurrection they probably would have backed down พี่น้องครับก่อนที่พระเยซูเป็นขึ้นมาครับไม่แน่นะเขาอาจจะไม่ได้ตอบแบบคำถามแบบนี้นะ but what's changed แต่อะไรเปลี่ยนครับ well not only I mean for one the Holy Spirit is now in them อย่างที่หนึ่งเลยแน่นอนนะตอนนี้เขาพระวิญญาณบริสุทธิ์อยู่ในเขาแล้วใช่ไหม but what else แล้วอะไรอีกครับ they've seen the risen Christ เขาได้เห็นพระเยซูผู้เป็นขึ้นแล้ว right like what can be more encouraging than that พี่น้องครับมันจะมีอะไรที่หนุนใจกว่านั้นอีกฮะการที่ได้เห็นพระเยซูเป็นขึ้นมา what can be more empowering than that อะไรที่จะเป็นที่ให้กำลังเราได้มากกว่านั้นอีกฮะ right so they say how did this happen พอคนเหล่านั้นถามใช่ไหมว่ามันเป็นไปได้ยังไง this happened because of Jesus คนเหล่านี้ก็ตอบเลยครับเป็นไปได้เพราะพระเยซู the one that you killed ก็พระเยซูที่พวกท่านฆ่านั่นแหละ he's sort of alive ตอนนี้พระองค์มีชีวิตนะ right and he doesn't just have the power to give people their legs back และไม่เพียงเท่านั้นนะพระองค์ยังมีฤทธิ์อำนาจทำให้คนที่เดินไม่ได้เดินได้ด้วย he's the only one that can bring people salvation และพระองค์เป็นผู้เดียวที่ช่วยมนุษย์ให้รอดได้ right like he can do all kinds of things with people's bodies แล้วก็พูดง่ายๆนะครับเขากำลังบอกพระเยซูเนี่ยสามารถทำกับร่างกายมนุษย์ได้ but he's also the only one that can fix souls แต่พระองค์เป็นผู้เดียวนะที่ซ่อมจิตวิญญาณได้ and after Peter says all this แล้วเมื่อเปโตรพูดทั้งหมดเหล่านี้ I just see his mic drop แล้วผมเห็นนะครับเปโตรพูดเสร็จนะครับโยนไมค์ทิ้งเลยนะ right he's just like I just dropped bombs on you ก็เหมือนกับทิ้งระเบิดใส่เรียบร้อยแล้วนะฮะ so what happens next เกิดอะไรขึ้นต่อไปครับผมข้อ 13 นะครับเมื่อเขาเห็นความนะกล้าหาญของเปโตรกับยอห์นและรู้ทั้งสองขาดการศึกษาและเป็นคนสามัญก็ประหลาดใจแล้วสำนึกว่าทั้งสองคนเคยอยู่กับพระ so เยซู that's what we talked about earlier these guys are lowly fishermen อีกครั้งนะครับเน้นย้ำประเด็นที่เคยพูดไปแล้วสองคนนี้เขาเป็นคนต่ำต้อยนะเขาเป็นชาวประมง and look when I say that I'm not like if any of you guys like have family members that fish แล้วก็ถ้าในห้องนี้มีใครเป็นมีพ่อแม่เป็นชาวประมงนะผมไม่ได้ว่านะครับ I'm not attacking them alright ผมก็ไม่ได้โจมตีนะครับผม I'm just saying in this setting in this world ผมกำลังแค่บอกว่าในยุคสมัยนั้นเนาะ shepherds คนที่เป็นคนเลี้ยงแกะ fishermen ชาวประมง they don't make a whole lot of money เขาหาเงินได้น้อยนะครับ they don't get a whole lot of women to go on dates with แล้ว them ก็ไปจีบสาวก็ไม่ค่อยมีใครอยากออกเดทด้วยนะ like they're at the bottom ก็พูดง่ายๆนะครับอยู่เป็นชนชั้นล่างนะ alright and so here these fishermen they're not cowering พูดง่ายๆนะครับแต่ว่าชาวประมงกลุ่มนี้มันดันเป็นคนกล้าหาญนะดิ they're not saying hey you guys are right แล้วคนเหล่านี้นะครับเขาไม่ได้อ่อนข้อไปยอมบอกว่าธรรมจารย์คุณพูดถูกแล้วล่ะ we're just lowly fishermen and we should shut up เราเป็นคนต่ำต้อยเราไม่พูดดีกว่าเขาไม่ได้พูดอย่างนั้นด้วยนะฮะ but instead they have this mesmerizing courage ตรงกันข้ามเลยนะครับความกล้าหาญของพวกเขาเนี่ยทำให้คนต้องประหลาดใจเลยอะ and the same guys that saw Jesus face his own execution silently unafraid
they see these men have the same look. พูดง่ายๆนะครับเขายังคนพวกนี้เคยตัดสินพระเยซูใช่ไหมเขายังจำพระเยซูได้ไงว่าพระเยซูยืนอยู่ต่อหน้าพวกเขาพระเยซูก็เป็นไงไม่กลัวใช่ไหมพระองค์ก็กล้าหาญและเขาเห็นเงาพระเยซูอ่ะผ่านคนเหล่านี้ The religious leaders are astonished. พูดง่ายๆนะในพระคัมภีร์พูดถึงบอกว่าไงฮะประหลาดใจเลยนะ And it hits them at this moment not because Peter is talking about Jesus. แล้วก็ตรงนี้นะครับพวกเขาประหลาดใจเนี่ยเพราะว่าไม่ได้ประหลาดใจเพราะเปโตรพูดถึงพระเยซูเท่านั้นนะ But because Peter and John remind them of Jesus. แต่เป็นเพราะเขาเห็นพระเยซูผ่านชีวิตของสองคนนี้ในจุดนั้นต่างหาก These guys realize, oh, they followed him. เขาก็เลยนึกได้ไงว่าอ๋อพวกสองคนนี้มันเคยติดตามพระเยซู And here's what that teaches us. ฉะนั้นนะครับประเด็นที่สองนะครับที่วันนี้จะ When we live with astonishing boldness, other people get a glimpse of our King. ก็คือเมื่อพวกเราใช้ชีวิตด้วยความกล้าหาญอย่างน่าประหลาดใจคนอื่นๆก็จะมองเห็นราชาของเราเมื่อเราใช้ชีวิตด้วยความกล้าหาญอย่างน่าประหลาดใจคนอื่นๆก็จะมองเห็นราชาของเรา So there are times in my household ก็บางครั้งนะมีในบ้านของเรานะwhere I'll just like I'm on the couch, I'm playing on my phone or reading the Bible. โอเคเปลี่ยนดีกว่านะ ก็บางครั้งนะผมนั่งโซฟาอยู่นะกำลังเล่นมือถือแต่เขาเปลี่ยนจะเล่นมือถือเป็นอ่านพระคัมภีร์ในมือถือก็แล้วกันนะฮะ Or maybe I was up on the second floor and I come down with the kids. แล้วก็บางครั้งนะเราเล่นกันอยู่ชั้น2เนาะแล้วก็เดินมาข้างล่างกับลูกๆนะ And there are times in either one of those settings ก็จินตนาการ2ภาพเมื่อกี้นะฮะwhere Bobby Joe sees the kids แล้วก็ภรรยาของผมนะครับก็เห็นลูกนะ and they're acting incredibly goofy แล้วก็ลูกของผมนะครับก็กำลังหัวเราะทำตัวประหลาดๆอยู่นะ incredibly crazy ทำตัวบ้าบออยู่นะฮะ they're really funny แล้วก็ฮาด้วยนะฮะ or they're really lazy หรือบางครั้งก็ขี้เกียจจัดเลยนะฮะ and she like it's some kind of magic แล้วก็เป็นเหมือนกับมายากลเลยนะครับภรรยาของผมเนี่ย she can discern what the source of that is ภรรยาผมสามารถรู้ได้เลยนะครับว่าไอเด็กๆเนี่ยเขาไปเอาพลังงานความบ้าบอนี้มาจากไหนนะฮะ she turns to me Matt แล้วเขาหันมาหาผมเลยครับแมท were they on their iPad เมื่อกี้เล่น iPad หรือเปล่า were you playing Switch เมื่อกี้เล่น Nintendo Switch อยู่หรือเปล่า like what were you guys doing คือถามเลยนะครับว่าไปพาลูกทำอะไรมา right and she usually knows what we were doing แล้วคือภรรยาผมนี่นะฮะรู้ตลอดเลยนะครับว่าผมแอบพาลูกเล่นอะไรนะ she can very quickly look at them and identify why it is that they're the way they are พูดง่ายๆนะครับพอเขามองดูลูกนะเขารู้ทันทีเลยว่าพ่อเนี่ยพาไปเล่นอะไรมานะ and see that's what I want people to be able to do when they look at my life and yours ฉะนั้นนะครับผมอยากให้คนมองชีวิตของเราก็เห็นพระเยซูแบบนั้นเหมือนกันThey see us on this crazy adventure, this courageous adventure of life. เขาเห็นพวกเราดำเนินชีวิตด้วยความกล้าหาญอย่างน่าประหลาดใจเป็นนักผจญภัยของพระเยซูเนี่ย And we want them to be able to easily discern the source. แล้วเขารู้ได้ทันทีเลยว่าอ๋อไอ้พวกนี้มันไปเล่นกับใครมา I love what Galatians 2:20 ผม says. ชอบมากเลยนะครับในพระธรรมกาลาเทียบทที่2ข้อ20นะครับ I've been crucified with Christ. หมายบอกว่าข้าพเจ้าถูกตึงไว้กับพระคริสต์แล้วใช่ไหมครับ It's no longer I who live, but Christ who lives in me. ข้าพเจ้าไม่มีชีวิตอยู่อีกต่อไปพระคริสต์ต่างหากที่มีชีวิตอยู่ในข้าพเจ้า And the life I now live, I live by faith in the Son of God who loved me and gave himself for me. และชีวิตที่ข้าพเจ้าดำเนินอยู่ในขณะนี้ก็ดำเนินชีวิตของพระองค์ผู้ทรงตายและก็รักข้าพระองค์ You guys have learned like that's my second favorite verse, ก็ right? ฉะนั้นนะครับบางคนก็รู้แล้วนะครับข้อนี้เป็นข้อโปรดอันดับ2ของผมนะ So it's not you and I who live anymore. ฉะนั้นตอนนี้พี่น้องต้องเข้าใจนะชีวิตของเราเนี่ยตอนนี้ไม่ใช่ชีวิตของเราอีกต่อไปแล้วนะฮะ When you surrender to Him, เมื่อเราต้อนรับพระเยซูใช่ไหม when you gave your life to เมื่อ Christ, เรายอมมอบชีวิตของเราให้พระเยซูใช่ you ไหม gave up your life to Christ. ก็แปลว่าเรายอมมอบชีวิตของเราให้พระองค์ไปแล้วถูกไหม Right? So it's He who lives in us. ฉะนั้นตอนนี้พระองค์เป็นคนดำเนินชีวิตอยู่ในเรา And when we boldly live for Him, และเมื่อเราดำเนินชีวิตอย่างกล้าหาญเพื่อพระองค์ others can see right through our skin and see Him. เหมือนกับคนเห็นผิวหนังเราแบบเห็นทะลุผิวหนังเรามาถึงพระเยซูเลย And it's not always instantaneous. พี่น้องครับมันบางทีมันก็ไม่ได้ทันทีทันใดนะ Like it is on this occasion, they're like, oh yeah, these guys, man, they're bold and crazy like Jesus. คือในพระคัมภีร์ตอนนี้คนเห็นชัดทันทีใช่ไหมว่าไอ้คนพวกนี้มันกล้าหาญเหมือนพระเยซูใช่ไหมครับแต่ว่าบางครั้งของในชีวิตของเราเนาะมันจะใช้เวลา They quickly identify the source. คือแต่ว่ามันจะคนสุดท้ายคนเขาจะรู้ได้นะว่าไอ้ความกล้ามันมาจากไหน So it might not be that quick for us. สำหรับเรานะครับมันอาจจะไม่เร็วแบบนั้น But it might be something that our spouse, our colleague, our neighbor, our friend
whoever else แต่ว่ามันจะเป็นสิ่งที่คู่สมรสของเราก็ดีแฟนของเราก็ดีเพื่อนของเราก็ดีเพื่อนร่วมงานของเราก็ดี they see our courage เมื่อคนเหล่านี้เขาเห็นความกล้าของเรา they see our fearlessness เมื่อเขาเห็นความไม่กลัวของเรา they see man that person's not really worried about even like death คือเขาเห็นว่าไอ้พวกนี้นะมันไม่กระวนกระวายถึงแม้กระทั่งเป็นเรื่องถึงตาย like man COVID-19 doesn't scare them พี่น้องครับโถขนาดโควิด -19 ไอ้คนพวกนี้มันไม่กลัว right they see these things and they wonder about these things and they might inquire about these แน่นอน things นะครับคนเหล่านี้เขาสนใจโลกนะคือหมายถึงว่าเขาก็ศึกษาหาข้อมูลใช่ไหมป้องกันตัวถูกไหม hey man I've noticed your courage แต่ว่าเขามาเห็นแล้วบอกเฮ้ยเห็นไอ้คนนี้มันกล้าหาญว่ะ and I've never had that kind of courage แล้วเขามาคิดถึงตัวเองว่าเฮ้ยฉันไม่เห็นกล้าหาญแบบนี้เลยไม่เคยกล้าหาญแบบนี้ and I ในชี don't วิต really see that courage in anyone else แล้วความกล้าหาญแบบนี้มันก็ไม่ได้หาง่ายๆในสังคมนะ can you tell me where it comes เขา from อาจจะถามก็ได้นะว่าทำไมถึงกล้าแบบนี้ right so that's how it might look for ก็ us สำหรับเรานะครับอาจจะใช้เวลาแบบนั้น so we have this tendency to look at dire or frightening or uncertain circumstances and say man I'm not sure I want to do this คือมันมีสองทางเลือกนะครับเมื่อเราเจอสถานการณ์ที่น่าสิวหน้าขวานหรือสถานการณ์ที่มันไม่มั่นคงอ่ะในแง่หนึ่งเราอาจจะเลือกบอกว่าเห็นมองดูแล้วเราบอกเราไม่ยุ่งดีกว่า to say I don't know that I can do this เพราะว่าเราไม่รู้ใช่ไหมว่าถ้าเกิดเราลงแล้วเป็นยังไงใช่ไหม has anybody seen a shell that I can kind of crawl into หรือมีกระดองไหมขอยืมหน่อยจะมุดตอนนี้เลยนะ right but we look at Peter and John แต่แล้วเมื่อมองดูชีวิตของยอห์นกับเปโตร we look at the early church who faced real persecution เรามาดูคริสตจักรยุคแรกใช่ไหมครับที่เขาเจอสิ่งที่เรียกว่าการกดขี่ข่มเหงแบบของจริง and the church just keeps growing แต่คริสตจักรของพระเจ้ากลับโตอย่างเดียวเลย and we realize about the terrifying circumstances of our แล้ว lives เราก็มาดูถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในชีวิตของเราที่ก็น่ากลัวเหมือนกันใช่ไหมครับ the frightening things ซึ่งเป็นสิ่งที่เราทั้งหลายกลัวเนี่ย we realize I shouldn't run from this คือเราอาจจะมานั่งแล้วก็สุดท้ายคิดออกนะว่าจริงๆแล้วเราไม่จำเป็นต้องหนีก็ได้นะ as crazy as it sounds อาจจะฟังดูบ้าบอนะ man I should embrace this ในแง่หนึ่งเราสามารถโอบกอดวิกฤตนี้ได้เลยนะ because this is an opportunity for people เพราะนี่เป็นโอกาส even for myself สำหรับทุกคนรวมถึงตัวผมเองด้วย to see that God is at work ที่เห็นพระเจ้าทำงานของพระองค์ right any risk that we take for Jesus is a risk that is worth it พี่น้องครับจำไว้เลยนะครับทุกความเสี่ยงที่เราเสี่ยงเพื่อพระเยซูนะครับเป็นความเสี่ยงที่คุ้มค่า alright so boldness when we act with boldness it absolutely gives people a glimpse at Jesus และเมื่อเรากล้าหาญอย่างแบบน่าประหลาดใจเหมือนเปโตรและยอห์นเนี่ยจะทำให้คนเห็นเงาของพระเยซูในชีวิต alright verse where are we now 14 to 18แล้วก็ข้อ 14 ถึง 18 นะครับเมื่อเขาเห็นคนนั้นที่หายโรคยืนอยู่กับเปโตรและยอห์นเขาก็ไม่มีข้อคัดค้านที่จะพูดขึ้นได้แต่เมื่อสั่งให้เปโตรกับยอห์นออกไปจากที่ประชุมแล้วเขาจึงปรึกษากันว่าเราจะทำอย่างไรกับ2คนนี้ดีเพราะการที่เขาได้กระทำหมายสำคัญอันเด่นคนทั้งปวงที่อยู่ในกรุงเยรูซาเล็มก็รู้กันแล้วและเราปฏิเสธไม่ได้แต่ให้เราขู่เข็นห้ามไม่ให้พูดอ้างชื่อนั้นกับผู้หนึ่งผู้ใดเลยเพื่อเรื่องนี้จะไม่เรื่องลือแพร่ไปหลายในหมู่คนทั้งปวงเขาจึงเรียกเปโตรและยอห์นมาแล้วห้ามปรามเด็ดขาดไม่ให้พูดหรือสอนออกพระนามพระเยซูอีกเลย alright so their hand you can see their hands are kind of tied here ก็พูดง่ายนะครับถ้าเกิดภาษาอังกฤษเราเรียกว่าเหมือนถูกมัดมือนะ because they can't deny that this man right here before them has been healed เพราะว่าถูกมัดมือเพราะอะไรฮะเพราะว่าไอ้คนนั้นมันหายจริงไง like he quite literally is standing in front of them คือมันยืนอยู่ข้างๆเปโตรกับยอห์นเลยเนี่ยนะ and so they huddle up and then they come out of the huddle with one goal พูดง่ายนะครับเขาก็เลยรวมตัวกันนะเอาหัวมาชนกันเลยนะฮะแล้วก็ปรึกษาหารือกันแล้วก็มีเป้าหมายอย่างเดียวเลยนะครับรวมกัน like man you want to heal dudes like this okay we don't care about เขาก็ that เลยบอกว่าโอเคอยากรักษานะรักษาไปเลย but don't ever have the name of Jesus roll off your tongue แต่ห้ามพูดชื่อพระเยซูก็พอแล้วกัน right so that's what they say to them they charge them not to speak or teach in his name พูดง่ายๆนะครับก็คือทำอะไรก็ทำไปนะอย่างเดียวที่ห้ามทำคือสอนหรือพูดเรื่องอะไรฮะพระเยซู and it's interesting because Peter had answered them the first time alone แล้วก็มันน่าสนใจนะครับตอนแรกที่เปโตรตอบเปโตรเขาตอบคนเดียวนะ but when you go down to what verse 19 here แต่พอข้อ 19นะพี่น้องลองดูนะฮะ you'll see that it's Peter and John that คราว respond นี้เป็นแบบ2คนเลยนะฮะคือเปโตรกับยอห์นตอบใช่ไหมครับบอกว่าจำเพราะพระพักตร์พระเจ้าข้าพเจ้าควรจะเชื่อฟังท่านหรือควรจะเชื่อฟังพระเจ้า
ขอท่านทั้งหลายพิจารณาดูซึ่งข้าพเจ้าจะไม่พูดตามที่เห็นและได้ยินนั้นก็ไม่ได้ If you have a Bible and you like to mark that Bible up, พี่น้องครับใครเป็นคนชอบขีดพระคัมภีร์นะฮะ that's a good verse to sort of highlight, underline. นี่เป็นข้อดีนะฮะอยากจะไฮไลท์อยากจะขีดเส้นใต้อยากจะทำอะไรก็ทำตามสบายใจเลยนะฮะ It's an incredible, bold statement, นี่แหละครับเป็นถ้อยคำที่เรียกว่าถ้อยคำกล้าหาญ right? They're like, whether it's right to listen to you or him, you can judge that. พูดง่ายๆนะครับสองคนนี้เขาให้เปิดโอกาสให้พวกผู้ใหญ่เหล่านี้ที่กำลังตัดสินเขาเนี่ยเป็นคนตัดสินใจกันเอาเองแล้วกัน But there's nothing else that we can do. แต่สำหรับสองคนนี้เขาบอกว่าสองคนนี้เขาบอกว่าเขาไม่มีทางเลือก And again, why is there nothing else? Why can they not stop doing this? ทำไมเขาบอกว่าเลิกพูดไม่ได้อะ There's only one reason. ทำไมถึงเลิกพูดไม่ได้ก็มีเหตุผลเดียวถูกไหมฮะ They actually saw the risen เพราะ Christ, พระเยซูเป็นขึ้นมาจากความตายจริง right? Like they saw, man, that tomb is empty, ๆเขาได้เห็นกับตาตัวเองถึงอุโมงค์ที่ว่างเปล่านั้น right? And his body wasn't there. ร่างกายของพระเยซูไม่ได้อยู่ในอุโมงค์ But then he showed up to us. แต่แล้วพระเยซูปรากฏกับพวกเขาอีกต่างหาก He even ate fish with us, พระเยซูมานั่งปิ้งปลากับเราอีกต่างหากนะฮะ right? He stuck around for 40 days, แล้วก็อยู่กับพระองค์40 วัน40 คืน right? And when, if that truly happened, ถ้าพวกเขาได้อยู่กับพระเยซูจริงๆอย่างนั้นนะ then you're going to spend the rest of your life not stopping speaking about him. คือมันก็ยากนะที่จะหยุดพูดถึงเรื่องพระองค์ถ้าแบบเรามีชีวิตแบบนั้นจริงๆถูกไหม Right? So First Peter had that solo mic drop moment. ตอนแรกนะครับเป็นเปโตรนะครับเขาเรียกว่าแบบเหมือนกับปล่อยระเบิดแบบโซโล่นะฮะ And now John and Peter, they both kind of like share the mic and drop it together. แล้วก็คราวนี้นะครับสองคนนี้แบ่งไมค์กันคนละครึ่งนะฮะแล้วก็ทิ้งระเบิดพร้อมกันนะ And then the only thing that their opponents can do at this point, they make some empty threats and then they say, get out of here. แล้วปรากฏว่าสองคนนี้พวกผู้ใหญ่ในเวลานั้นก็มาตัดก็พยายามเหมือนกับขู่เป็นพิธีนะฮะเพราะมันขู่แล้วมันไม่กลัวไงฮะใช่ไหมฮะแล้วก็ปล่อยพวกเขาไป So they showed this bold faith in telling the man, without consulting God first, rise up and walk. เพราะพูดง่ายๆนะครับสองคนนี้นะครับเขาแบบว่าโอ้โหยังตอนนั้นยังไม่ได้ปรึกษาพระเจ้าเลยนะพอมีโอกาสปุ๊บบอกให้คนง่อยเนี่ยลุกขึ้นใช่ไหมเราลุกขึ้นได้จริงๆอ่ะ And then throughout this trial here, แล้วก็ในการพิจารณาคดีครั้งนี้เนี่ย they're very bold again. พวกเขากล้าหาญมากนะ They say this is the truth, เขาบอกว่านี่เป็นความจริง and we're going to speak only the truth. แล้วก็บอกว่าพวกเขาเนี่ยจะพูดแต่ความจริง And whatever that means for us, for our lives on this earth, แล้วไม่สำคัญว่าเมื่อเขาพูดความจริงแล้วผลที่ตามมาจะเป็นอะไรก็ตามในโลกนี้นะ we'll live with that. เขาบอกว่าเขาพอใจ Right? And then they return to their brothers and sisters. ฉะนั้นนะครับพวกเขาก็เลยกลับไปหาพี่น้องของเขา They tell them about what has happened. แล้วก็เปโตรยอนนะครับก็เล่าให้พี่น้องฟังว่าเกิดอะไรขึ้นนะ They lift their voices together in prayer. พวกเขาก็เลยร่วมใจกันอธิษฐาน And then they quote Psalm 2 back to God. แล้วก็พวกคนเหล่านี้นะครับจึงทำไมฮะอ่านพระคัมภีร์สดุดีบทที่2นะให้พระเจ้าฟัง And they reflect on Jesus' victory. แล้วพวกเขานะครับก็คิดถึงชัยชนะขององค์พระเยซู They pray that God would help them to continue to share the gospel boldly. เขาอธิษฐานขอพระเจ้าช่วยให้พวกเขายังคงประกาศด้วยใจกล้าหาญต่อไป And that He would continue to heal and perform signs and wonders. แล้วก็ยังอธิษฐานนะขอพระเจ้าทำหมายสำคัญของพระองค์ต่อไป And then right after all of that goes down, และเมื่อจบลงนะครับ look at verse 31. พี่น้องลองดูข้อที่31ครับเมื่อเขาอธิษฐานแล้วทำไมฮะที่ซึ่งเขาประชุมอยู่นั้นได้หวั่นไหวและคนเหล่านั้นประกอบด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ได้กล่าวพระวจนะด้วยใจกล้า It'd be pretty cool if that happened in here. พี่น้องครับมันคงมหัศจรรย์ดีนะถ้าเกิดขึ้นที่นี่ Like we're just praying. เราก็อธิษฐานกันใช่ไหมฮะ Hey, we want to be bold. We want to share the บอ gospel. กพระเจ้าพระองค์อยากกล้าหาญอยากประกาศเรื่องของพระองค์ And then the floor just starts erupting. แล้วก็พื้นเราก็สั่นเลยนะ So it's an amazing scene. มันเป็นฉากที่มหัศจรรย์นะ You can imagine how inspirational it would be. พี่น้องครับในเวลานั้นคงเขาเรียกว่าเป็นแรงบันดาลใจเลยเนาะของคนที่อยู่ในเหตุการณ์วันนั้นเนาะ And here's what the scene says to us. แล้วก็ฉากนี้นะครับได้สอนเราประการสุดท้ายนะครับ There's nothing more encouraging or contagious than courageous faith. พี่น้องครับไม่มีสิ่งใดที่หนุนใจและแพร่หลายง่ายได้มากกว่าความเชื่อที่กล้าหาญ Right? They came back. John and Peter returned, and the people were so inspired. เพราะว่าเมื่อสองคนที่กล้าหาญเข้ามาอยู่กลุ่มผู้เชื่อนะครับกลุ่มผู้เชื่อทั้งกลุ่มนั้นกลายเป็นคนที่กล้าหาญ They were so encouraged. They said, "Hey, we want to be bold like that." เพราะว่าความเชื่อที่กล้าหาญของสองคนนี้นะครับได้หนุนใจ
ให้ผู้เชื่อที่เหลือเนี่ยอยากจะกล้าหาญเหมือนพวกเขาด้วย And he answers the prayer แล้วก็คือพระเจ้าตอบคำอธิษฐานนะ by shaking things. พระเจ้านะครับเขย่าโลกเลยนะครับตอบคำถามตอบคำถาม But the beautiful thing is he didn't shake them. แต่ความมันน่าสนใจตรงนี้นะครับพระเจ้าเขย่าโลกใช่ไหมฮะแต่คนเหล่านี้เขาไม่ได้สั่นไหวไปด้วยนะ And that's the beauty of following Christ. และนั่นเป็นความสวยงามของชีวิตที่ติดตามพระเยซูครับ It's the beauty of what he has done for ก็ us. คือเป็นความสวยงามในสิ่งที่พระเยซูทำเพื่อเรา Because whenever we read about shaking in the Bible, ทุกครั้งนะครับที่พระคัมภีร์พูดถึงอะไรที่สั่นแบบสั่นไหวนะ like God, he comes to give the commandments at Mount ถ้า Sinai, จำได้นะพระเยซูได้ตอนที่พระเจ้าได้ให้คำบัญญัติที่ภูเขาซีนาย and the whole mountain shakes. ภูเขาสั่นนะ He comes to Isaiah in Isaiah chapter ใน 6. อิสยาห์บทที่6เนาะพระเยซูปรากฏกับสำแดงพระองค์เองให้อิสยาห์ His robe fills the whole temple. แล้วก็ผ้าคลุมของพระองค์ใช่ไหมพระสิริของพระองค์เต็มพระวิหารนะ Isaiah sees him high and lifted up, แล้วก็เห็นพระองค์เนี่ยโหสูงส่งนะ and he shakes the temple to its foundation. แล้วก็พระวิหารใช่ไหมฮะสั่นถึงรากใช่ไหม Right? But here's the thing, like whenever God in the Old Testament like shakes things, พูดง่ายๆนะครับเวลาอะไรที่สั่นไอ้พวกนี้ในพระคัมภีร์เนี่ยตั้งแต่พระคัมภีร์เดิมเนี่ย you don't want to be anywhere near it. คือเข้าใกล้ไม่ได้นะในสมัยพระคัมภีร์เดิม Like if they would have touched that mountain, like it wouldn't have ended well for เพ them. ราะว่าในสมัยภูเขาซีดายในพระคัมภีร์เดิมอะถ้าเกิดไปตอนภูเขาสั่นพระเจ้ามาแล้วไปแตะภูเขาคือตายนะ After Isaiah's experience, he falls to the ground and says, "I am undone." ขนาดอิสยาห์นะผู้เผยชนะนะอยู่ต่อหน้าฉากพระวิหารสั่นยังบอกว่าวิบัติเลยใช่ไหมฮะ But here these Christians are, and they pray, and he shakes the earth, but it doesn't hurt them. แต่ว่าในมาถึงยุคสมัยพระคัมภีร์ใหม่แล้วนะครับพระเจ้าสั่นคือพระเจ้าอยู่ตรงนั้นใช่ไหมแต่ปรากฏว่าคนเหล่านี้เขาไม่ได้รับอันตรายเลย Why not? ทำไมฮะ Because here's the thing, Jesus was shaken for us. เพราะพระเยซูเองนะครับพระองค์เองเนี่ยได้ยอมร่างกายของพระองค์เนี่ยได้สั่นไหวเพื่อเราไปแล้ว Because he was shaken to pieces for us. และพระองค์ถูกเขย่าจนร่างกายของพระองค์แหลกละเอียดไปหมดแล้ว When God is present with us, when he enters into our presence and we enter into his, เมื่อฉะนั้นนะครับเพราะเหตุนั้นเนี่ยในปัจจุบันเมื่อเราอยู่ในพระพักของพระเจ้าและพระองค์อยู่ในชีวิตของเราเนี่ย we're not going to be shaken to pieces, เราไม่ถูกเขย่าให้แตกเป็นชิ้นๆอีกต่อไปแล้ว right? Because of Jesus. เพราะพระเยซูเท่านั้นครับ So here we are again in this pandemic, ฉะนั้นนะครับมาถึงจุดนี้อีกครั้งนะครับมาถึงวิกฤตที่เราเจออยู่ตอนนี้ and we're all, probably staying inside a lot more than we used to, ก็ส่วนมากนะครับเราต้องอยู่บ้านมากกว่าที่เราคุ้นชินเนาะ right? We're going to have to do that a little bit แล้ว longer. ก็อาจจะต้องอยู่อีกสักหน่อยนึงเนาะ And we love ourselves and we love our families, and it's a good thing to stay in. แน่นอนนะครับเรารักตัวเราเองรักพี่น้องของเรารักครอบครัวเรารักคนอื่นก็ดีนะ But sooner or later, this is going to be over, แต่อีกไม่นานนะครับวิกฤตนี้ก็จะผ่านพ้นไป and we're going to be back out there. แล้วเราก็จะต้องออกไปใช้ชีวิตตามปกติ But when we're back out there in the world, แต่เมื่อเราใช้ชีวิตตามปกติในโลกแล้วนะครับ I want us to think about, ผมอยากจะให้คิดนะครับ are there ways that I'm still isolating myself? ว่าในชีวิตปกติของเราเรากักตัวเองหรือเปล่า Are there still things that I'm afraid of, มีอะไรที่เรายังกลัวอยู่ especially as it relates to being open about my faith โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับว่าเรากล้าเปิดเผยตัวเองในเรื่องความเชื่อขนาดไหน and to spreading the แล้วก็ gospel กล้าประกาศเรื่องของพระเยซูขนาดไหน and to being his witness to the ends of the earth. ในแง่มุมของการเป็นพยานฝ่ายพระองค์จนสุดปลายแผ่นดินโลก Because I'll be the first one to admit เพราะว่าผมขอเป็นคนแรกเลยนะครับที่จะขอสารภาพกับทุกคนนะ there are so many times that I quarantine myself, เพราะบ่อยครั้งมากเลยนะครับผมเลือกกักตัวเองครับ right? Because I'm afraid เพราะว่าผมกลัวครับ what they will say, ผมกลัวว่าเขาจะพูดกับผมยังไง what they will think, ว่าเขาจะคิดกับผมยังไง right? What they and their friends will talk about when I'm not แล้วก็ around. เมื่อผมออกไปจากกลุ่มเขาเพื่อนของผมที่เหลืออยู่ในกลุ่มเขาจะพูดถึงผมยังไง But I'm telling you, if these guys can do what they did in front of the people that they did it in front of, แต่เมื่อเราเห็นสองคนนี้ใช่ไหมครับกล้าพูดแบบนี้ต่อหน้าคนกลุ่มที่น่ากลัวมาก right? Then we're never going to stand in front of people as intimidating as that. ในชีวิตของเราคงไม่มีโอกาสเจอคนน่ากลัวเท่ากลุ่มนั้นอีกต่อไปแล้วนะครับ So I just encourage you and myself to live boldly. หนุนใจทั้งพี่น้องและตัวผมเองด้วยนะที่จะมีชีวิตที่กล้าหาญครับ
and don't try to save your life. พยายามอย่ารักษาชีวิตของเรานะฮะ Don't live for security. อย่ามีชีวิตอยู่เพื่อความมั่นคงนะ Don't try to be safe. ไม่จำเป็นต้องมีชีวิตต้องตั้งใจอยากจะปลอดภัย Don't live to be comfortable. ไม่ได้ต้องมีชีวิตเพื่อความสะดวกสบายนะ Everything doesn't have to be convenient. ทุกอย่างไม่จำเป็นต้องสะดวกก็ได้นะครับ Jesus, he actually rips that perfect life apart. พระเยซูคริสต์เองนะครับเป็นคนที่ฉีกภาพของชีวิตที่สวยงามนั้นออกไปแล้วนะครับ But promises the perfect life for eternity. แต่พระองค์สัญญาว่าจะให้ชีวิตที่สมบูรณ์แบบในนิรันดร์ครับ Let's pray. ให้เราอธิษฐานด้วยกันครับ Father, พระบิดา we love you. เรารักพระองค์ You are glorious. พระองค์งดงาม You are the one who has made this world and everything in it. พระองค์เป็นผู้สร้างโลกนี้และสรรพสิ่งที่อยู่ในนั้น Even if you had not sent your son, ถึงแม้ว่าพระองค์ถ้าพระองค์ไม่ได้ส่งพระบุตรองค์เดียวของพระองค์มา you would be worthy of all of our praise. พระองค์ก็ยังสมควรที่เราทั้งหลายจะนมัสการอยู่ดี But as you have sent your แต่ son, ในเมื่อพระองค์ยังทั้งส่งพระบุตรของพระองค์มาอีกเนี่ย you are infinitely more worthy of พระ our องค์ praise. ยิ่งสมควรที่เราทั้งหลายจะนมัสการขนาดไหนเชียว Because you are the God who chose to do this. เพราะพระองค์เองเป็นพระเจ้าผู้เลือกที่จะทำแบบนั้น Jesus suffered, ยอมเลือกให้พระเยซูเจ็บปวด and you suffered anguish as well. และพระองค์เองได้เจ็บปวดแทนเราด้วย And you did it for us. พระองค์ทำเพื่อเรา And you did it because you're not just holy and just and mighty, ไม่ใช่เพราะว่าพระองค์เป็นพระเจ้าที่บริสุทธิ์ฤทธานุภาพเท่านั้น but because you were full of compassion, แต่เพราะพระองค์ทรงเปี่ยมด้วยความเมต full ตา of grace, เต็มไปด้วยพระคุณ because you love. และพระองค์ทรงรัก And Father, what we want to do is we want to not love our life, พระเจ้าเราไม่อยากจะรักชีวิตตัวเอง not love the things of this world, เราไม่อยากจะรักโลกและสิ่งของที่อยู่ในนั้น and not think that this world is all that there is. พระเจ้าเราไม่อยากจะคิดว่าโลกนี้คือสุดที่สุดของทุกสิ่ง Father, help us to be heavenly พระ minded เจ้าขอให้เรามีความคิดที่จดจ่ออยู่ที่สวรรค์ and be ever mindful of how this is all going to end. พระเจ้าขอให้เราไม่ลืมเลยว่าวันหนึ่งโลกนี้จะจบลง Be ever mindful that we're going to spend eternity with you. ให้เราไม่ลืมเลยว่านิรันดร์การเราอยู่กับพระองค์ And therefore, a little suffering, ฉะนั้นความทุกข์ยากเล็กๆน้อย a little discomfort, ๆความไม่สะดวกไม่สบายเล็กๆน้อย a little awkwardness here and there, ๆความประหลาดความรู้สึกประหลาดเล็กๆน้อย whatever we have to go through in this life because we want to make you known. ๆสิ่งต่างๆที่เราจะต้องเผชิญเพราะเราเลือกที่จะมีชีวิตอยู่เพื่อพระเยซูนั้น Reinforce in us that it is worth it. ขอให้เราย้ำเตือนกับใจตัวเองเสมอว่ามันคุ้มค่า Help us to be bold. พระเจ้าขอช่วยเรากล้าหาญ Pray this in Jesus' ถาม name. ด้วยกันในพระนามพระคริสต์เจ้า Amen. ช่วยพรทุกคนนะครับ